ให้มันสมดุลกันนี่ปล่อยให้เขาโจมตีนอกเราอย่างเดียวเราไม่โต้ตอบโต้เขาเลยเราก็แพ้เท่านั้นแหละมันสู้เขาไม่ได้เท่านั้นตัวกำลังเขามากเราก็เตรียมตัวให้เข้มแข็งเตรียมสติของเราให้มันดีเราชนะสิ่งที่ไม่ดีต้องชนะได้ด้วยความดีไม่ใช่ว่าชนะสิ่งที่ไม่ดีด้วยความไม่ดีความดีกับความไม่ดีทั้งไหนมากกว่าทั้งนั้นเนี่ยลบล้างกันมืดกับสว่างเหมือนกันถ้ามันสว่างมากก็กำจัดมืดได้มากถ้าสว่างน้อยก็กำจัดมืดได้น้อยอย่างเมื่อกำจัดสว่างน้อยมืดเขาก็มีโอกาสที่จะแผ่อำนาจเขาได้มากขึ้นกว่าสว่างทำทั้งหลายเป็นคู่กันอย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงใช้อุบายอันนี้ที่ใช้มาประกอบการประพฤติการปฏิบัติและอบรมจนสามารถมีกำลังเข้มแข็งพ้นจากทุกข์ได้ทุกข์ทั้งหลายไม่สามารถที่จะมาต่อกรกับพระองค์ได้เราทั้งหลายก็รู้อยู่แล้วเกิดมาก็ต้องมีการมีงานมีภาระอยู่เฉยๆไม่ได้จะต้องจัดต้องทำเกิดมาก็อยู่คนเดียวไม่ได้มันต้องเกี่ยวเนื่องโดยคนอื่นเมื่อเกี่ยวเนื่องแล้วมันก็ มีธุระมีการงานมีความกระทบกันเป็นธรรมดาทั้งให้มีความดีใจทั้งให้มีความทุกข์ใจสลับซับซ้อนกันตลอดมาเพราะฉะนั้นสติปัญญาที่เราได้ยินได้ฟังมาเท่านั้นเนี่ยระลึกขึ้นมาใช้พิจารณามาใช้ปฏิบัติเพื่อให้ได้ผลดีที่เราได้ฝึกฝนมาถ้าหากว่าความสิ่งนี้สิ่งก่อกวนมากเราก็มีสติมากเพื่อไม่ให้หลงและสิ่งเหล่านั้นถ้าหากวุ่นวายมากเราก็มีปล่อยวางทำสมาธิให้สงบให้มากให้อยู่ในขอบเขตการงานของเราที่ทำถ้าเราฝึกหัดอบรมให้สติกับจิตกับงานของเราอยู่ในขอบเขตที่เราจำเป็นจะต้องทำงานนี้จะต้องทำถ้าเราควบคุมได้อยู่ในงานแล้วผลงานก็ดีด้วยงานก็เรียบร้อยทั้งเราก็มีความสุขงานก็ดีทุกทั้งหลายที่มานี่มันมาจากที่ความพลั้งเผลอใช้อารมณ์ไปในไม่มีขอบเขตไม่ใช่เกิดจากการงานที่เราทำประจำวันโดยตรงเกิดเนื่องโดยผู้อื่นเกิดเนื่องโดยสิ่งภายนอกบางอย่างก็ไม่จำเป็นเลยแต่มันก็เกิดขึ้นมาให้เราวุ่นไม่เกี่ยวกับความสุขไม่เกี่ยวแก่ผลประโยชน์ของเราเลยมันได้สาระเท่านั้นแต่มันก็เกิดขึ้นมาได้อันนี้เราก็ควรพิจารณาควรเตรียมตัวไว้อย่าให้มันมีในใจของเราอันซึ่งตอนนี้พระพุทธเจ้าสอนให้ละสิ่งที่ไม่มีประโยชน์จากภายนอกจากไม่จำเป็นส่วนงานใดที่งานจำเป็นเกี่ยวเนื่องโดยความเป็นอยู่ทนุบำรุงเพื่อให้อยู่รอดงานนั้นพระพุทธเจ้าให้ทำให้ขยันหมั่นเพียรเอาใจใส่ถ้าเราทำจิตใจของเราให้มีขอบเขตจำกัดเหมือนกับเราขับรถเราขับตามกฎจราจรมีขอบเขตในการวิ่งมันก็ปลอดภัยถ้าหากขับไม่มีขอบเขตตามกฎจราจรในการวิ่งอันตรายก็มากจิตที่คิดนึกทำการงานเพื่อให้เกิดประโยชน์เราไปคิดนึกนอกขอบเขตนอกการนอกงานนอกเลยมันก็ได้ประโยชน์มีอันตรายกระทบกระเทือนและทุกข์มากเพราะฉะนั้นขอบเขตที่จำเป็นที่เราก็เตรียมไว้เลือกไว้คิดไว้ว่าเราจะต้องใช้ไปคิดนึกในการงานอะไรบ้างที่มีประโยชน์ที่ประจำวันแม้แต่การไปก็เหมือนกันให้มีขอบเขต
สถานที่ควรไปก็มีสถานที่ไม่ควรไปก็มีฉะนั้นเราก็เลือกการคบสมาคมในสถานที่ควรไปจะเลือกแล้วควรไปจำเป็นที่ไหนไม่ควรไปแล้วก็ใช้สติใช้ปัญญาหาสถานที่ควรไปเพื่อจะได้ฝึกอบรมให้มีสติมีปัญญามีความสงบเพิ่มเติมขึ้นอีกเป็นสถานที่ควรไปเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกให้มีขอบเขตในการเดินวิถีชีวิตเพื่อความสุขประจำวันของเราต้องเลือกต้องจัดต้องทำให้มันได้จังหวะถูกต้องแล้วมันก็คล่องตัวมันก็สะดวกไม่มีอุปสรรคเวลาเราต้องการพักผ่อนเราก็ได้พักผ่อนได้ความสงบเพราะเราเตรียมไว้แล้วจิตของเราไม่ได้ฟุ้งเฟ้อไปทางอื่นอยู่ในขอบเขตคล้ายกับจิตของเรามันอ่อนมันไม่ขนองไปทางอื่นมันอยู่ในการงานของเรามันทำงานกับเรามันอยู่กับเราเมื่อมันอยู่อย่างนี้จิตของเราก็คอยอยู่ในความควบคุมของสติอยู่ในการควบคุมของการปฏิบัติเราต้องการสงบมันก็สงบได้โดยง่ายเพราะมันอ่อนอยู่แล้วเพราะมันน้อมไปเพื่อความสงบความสุขยิ่งเราปฏิบัติได้ขึ้นมามีความสงบความสุขตัดปัญหาต่างๆออกยิ่งเราเห็นคุณและก็เห็นโทษของการปล่อยจิตที่เราไม่ได้รักษาคุ้มครองมาให้ไปกระทบเรื่อง108มีปัญหา108เมื่อเราคุ้มครองแล้วปัญหาก็น้อยลงหมดลงเราก็ได้กำไรชีวิตของเราตามที่เราได้ยินได้ฟังมาแล้วการฟังก็มีประโยชน์มากฟังได้ยินได้ฟังแล้วเอากำหนดไปตั้งไว้ให้มีอยู่ในจิตใจของเราจิตใจของเราเปรียบเหมือนเครื่องบันทึกเสียงอัตโนมัติบันทึกได้มากทีเดียวยิ่งกว่าเครื่องบันทึกเสียงอย่างอื่นแล้วไปใช้สะดวกสบายกว่าอย่างอื่นไม่ต้องลงทุนอะไรมากเพียงแต่ตั้งใจฟังให้เข้าใจลึกซึ้งเก็บไว้ในใจแล้วเมื่อเราต้องการก็ใช้สติระลึกตรวจตรองขึ้นมามันก็ไหลออกมาเรารู้คนเดียวฟังคนเดียวปฏิบัติคนเดียวถ้าอยู่ในที่อื่นกว่าจะได้ฟังแต่ละครั้งละคราวเราต้องหอบต้องหิ้วไปต้องมีอุปกรณ์อย่างอื่นช่วยด้วยถ้าไฟไม่มีเราก็ใช้ไม่ได้อีกแต่บันทึกไว้ในใจเป็นเครื่องบันทึกไว้อันนี้คล่องมากดีมากใช้ได้ยืนเดินนั่งนอนนั่งรถไปเรือเหนือใต้ไปที่ไหนก็เราก็เปิดฟังได้คนเดียวตลอดเวลาเพราะฉะนั้นสมัยครั้งพุทธกาลท่านชอบบันทึกไว้ในใจไม่มีการขีดการเขียนอยู่ในกระดาษในอะไรท่านฟังให้ชัดด้วยความสงบด้วยตั้งใจได้หัวข้อพอจดจำได้ไปแล้วท่านก็ระลึกอยู่เสมอปฏิบัติอยู่เสมอจนชำนิชำนาญจิตใจก็ค่อยได้รับความสงบได้รับความสุขได้รับความอบรมก็ผ่องใสสะอาดสามารถมองเห็นสิ่งที่ผิดที่ถูกเกิดปัญญาขึ้นมาโดยการที่ปฏิบัติให้ถูกต้องบางองค์ก็ฟังครั้งเดียวแล้วก็ลาพระพุทธเจ้าเข้าป่าไปฝึกไปอบรมแต่คำนั้นบริกรรมทำไปเวลาจิตใจสะอาดสามารถจะมองเห็นเป็นอัตโนมัติไปเลยขยายความกว้างขวางไปได้อีกรู้ได้เห็นได้เข้าใจได้เกิดการละสิ่งที่ควรละเกิดการเจริญสิ่งที่ควรเจริญให้มีกำลังขึ้นมาสามารถละสิ่งที่ไม่ดีประพฤติความดีทำจิตให้ผ่องใสบริสุทธิ์ได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์การฟังครั้งเดียวก็มีเพราะฉะนั้นเราได้ยินได้ฟังอยู่เสมอพยายามบันทึกไว้ในใจแล้วก็สร้างสติเข้าไประลึกและตลอดเวลาปฏิบัติได้ตลอดเวลาไม่จืดไม่จางไม่รู้จักหมดไม่รู้จักสิ้นยิ่งปฏิบัติมากเท่าไรยิ่งใหม่ยิ่งคล่องตัวเท่านั้นไม่เหมือนวัตถุอันอื่นวัตถุอันอื่นใช้ไปมากมันก็ข้ามค่าสุดโทรมแต่จิตใจอันเป็นสมบัติที่ได้ฝังไว้ไม่เคยหมดไม่เคยสิ้น
เราออกใช้เท่าใดก็ยิ่งคล่องตัวยิ่งมีกำลังงอกงามขึ้นไม่ทรุดโทรมเหมือนกับวัตถุอย่างอื่นเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนว่าใจนี่ควรฝึกควรอบรมควรศึกษาให้มีความรู้ความฉลาดถ้าใจมีความรู้ฉลาดสามารถเอาไปใช้ได้ดีเหมือนกับเราฝึกวิชาอาชีพในทางโลกฝึกเป็นช่างเป็นอะไรต่างๆก็ใจนี่แหละบันทึกความรู้ไว้ทั้งนั้นเนี่ยยิ่งกว่าเทพอีกวิชาการต่างๆที่มีอยู่เท่าไหร่ที่เราได้ฝึกฝนมาตั้ง7-8 ปีหรือ10 ปีบันทึกไว้หมดในเทปอันเดียวคือใจเราก็สามารถใช้ตั้งแต่ออกปฏิบัติงานจนปัจจุบันไม่เคยหมดไม่เคยสิ้นไม่เคยลดคุณค่าไปเลยยิ่งจะมีคุณค่าฉลาดกว้างขวางเพิ่มขึ้นอีกแต่เก่งขึ้นมาอีกตามลำดับใช้มากเท่าไหร่ยิ่งมีความสามารถมากนั่นเครื่องบันทึกในใจมันดีมากทีเดียวโดยอัตโนมัติโดยธรรมชาติเพราะฉะนั้นพยายามเก็บไว้ในใจแล้วก็ฝึกตามที่เราได้ยินได้ฟังมาได้ศึกษามาฝึกให้มากปฏิบัติให้มากขยายตัวไปเองแต่ความสงบก็จะเกิดขึ้นถ้าเราปฏิบัติถูกต้องความสุขก็จะเกิดขึ้นปัญญาความผ่องใสของจิตให้มองรู้เห็นเหตุการณ์สิ่งต่างๆควรละและควรทำก็ชัดขึ้นมาเราก็จะได้ทำกิจที่ควรทำอย่างเต็มที่เพื่อให้เกิดผลความสุขอันแน่นอนเราก็จะได้ละแต่สิ่งที่ไม่มีประโยชน์อย่างสิ้นเชิงเพื่อจะไม่ให้เป็นโทษเป็นทุกข์เป็นภัยขึ้นแก่ตัวของเราอีกเมื่อจิตของเรามีปัญญาและย่อมรู้ได้เห็นได้แล้วปฏิบัติได้ด้วยเพราะฉะนั้นการฝึกจิตด้วยมีสติด้วยการอบรมให้รู้ตัวรู้ผิดรู้ชอบที่เรากำลังกระทำอยู่และเคยทำมาแล้วนั้นเป็นบทเรียนของเราได้อย่างดีเราก็เอาสิ่งเหล่านั้นเป็นครูจากคนอื่นบ้างจากเราบ้างพระพุทธเจ้าก็เอาเหตุปัจจัยอาศัยพระองค์เองบ้างอาศัยผู้อื่นบ้างสิ่งแวดล้อมบ้างส่วนทุกข์ก็รู้ว่านี่เป็นส่วนทุกข์มาจากเหตุอะไรพระองค์ก็ตามรู้จนหมดเพราะอาศัยปัญญาสอดส่องอยู่ตลอดเวลาพระองค์จึงได้เปรียบกว่ามนุษย์ทั้งหลายเพราะพระองค์ไม่อยู่เฉยพระองค์ชอบพิจารณาเรื่องความสุขความทุกข์ในชีวิตประจำวันจนสามารถแก้ไขปลดเปลื้องทุกข์ได้ถึงความสุขอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์อันไหนควรทิ้งพระองค์ก็ทิ้งหมดเห็นอุปสรรคในความสงบการอยู่ครองราชสมบัติเพราะมีภาระมากมีคนมากมีเรื่องมากให้เหมาะสมแก่การที่จะบำเพ็ญกิจส่วนละเอียดในด้านจิตใจพระองค์จึงว่าเราควรละทิ้งพระองค์ก็ละทิ้งอย่างเด็ดขาดการอยู่ป่าสงบวิเวกเหมาะสมแก่การประพฤติปฏิบัติเพื่ออัดเพื่อทำเพื่อความสงบแม้จะร่างกายจะอุปสรรคความเป็นอยู่จะลำบากพระองค์ก็อดทนอยู่ต่อสู้เพื่อให้ได้ศึกษาสิ่งเหล่านี้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ต้องการศึกษาต้องการปฏิบัติอย่างเดียวจนพระองค์ได้บรรลุถึงจุดหมายปลายทางตรัสรู้ธรรมรู้ดีรู้ชอบด้วยพระองค์เองด้วยปัญญาอันเฉียบแสนฉลาดของพระองค์ด้วยความสามารถด้วยความเพียรด้วยความอดทนพระองค์ก็ได้บรรลุถึงความสุขที่แท้จริงเรียกว่าได้ตรัสรู้ธรรมได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระศาสดาจารย์เอกในโลกไม่มีบุคคลอื่นยิ่งกว่าพระองค์จึงเป็นครูเป็นอาจารย์ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายย่อมเคารพนับถือกราบไหว้สักการะบูชาเชื่อฟังพระองค์ยอมปฏิบัติตามทุกอย่างพระองค์ที่บอกแนะวิธีทางอย่างไรก็ทำอย่างนั้นเราทั้งหลายก็ได้มีโชคดีได้อาศัยคำสอนที่พระองค์ได้ต่อสู้ประพฤติปฏิบัติมาหลักวิชาการอันนี้เองเรียกว่าธรรมวินัยที่เรามาศึกษาและประพฤติปฏิบัติ
อยู่ทุกวันนับว่าเรามีโชคดีควรตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติฝึกหัดอบรมอย่าประมาทอยู่ที่ไหนก็ปฏิบัติที่นั่นสงสัยอะไรค่อยมาศึกษาเพิ่มเติมขึ้นอีกเพื่อให้การเดินทางของเราสะดวกนำชีวิตของเราไปสู่ความสมบูรณ์บริบูรณ์ความปลอดภัยทุกความสุขตามลำดับสติกำลังความสามารถจนกว่าสิ้นทุกข์ที่แท้จริงดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพานตามองค์สมเด็จพระศาสดาจารย์สัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายไม่มีทางอื่นที่จะพึ่งเราพึ่งตัวเองเรียกว่าอัตถิอัตโนนาโถสร้างสติขึ้นมาสร้างปัญญาขึ้นมาจากเราได้ยินได้ฟังแล้วเราก็พึ่งสติพึ่งปัญญาเราก็ทำให้เกิดประโยชน์แก่ตัวของเราเองเราก็จะมีความสามารถที่จะประคับประคองชีวิตของเราแต่ผ่านแดนกันดารคือชราพยาธิมรณะให้พ้นไปด้วยความสงบด้วยความฉลาดไม่หลงไหลยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านี้ยอมปล่อยให้เป็นไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมดาที่เราได้ยินได้ฟังมามันพิจารณาอยู่เสมออย่าให้หลงว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดาเมื่อเกิดมาแล้วสรีระร่างกายไม่พึ่งใครจะทนุถนอมบำรุงเท่าไรมันก็ต้องไปตามกฎเกณฑ์หลักสูตรของเขาไม่ไปตามใครๆทั้งสิ้นต้องมีความชราค่ำค่าอยู่เสมอหลีกไม่พ้นไม่ใช่แต่เราแม้กษัตริย์แต่ความมหาศาลมั่งคั่งสมบูรณ์บริบูรณ์มีบุญวาสนาอย่างไรก็ต้องเป็นไปตามกฎเกณฑ์จะเอาชนะสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ต้องมีความเจ็บป่วยเป็นธรรมดาต้องมีความตายเป็นธรรมดามีคุณหมออยู่ในโรงพยาบาลทำงานในส่วนนี้เลยยิ่งเห็นชัดดูได้ชัดพิจารณาได้ชัดน้อมมาหาตัวของเราตัวของเรากับสิ่งเหล่านั้นมันก็เป็นเหมือนกันเป็นคนละครั้งราคาถึงเราบ้างก็อย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นเราจะได้อะไรที่พึ่งมาพึ่งอันนี้ไม่ได้เลยเรามีตัวแทนที่พอที่จะยึดความอุ่นอกอุ่นจิตใจหรืออย่างถ้ายังไม่มีก็รีบพยายามสร้างสติสร้างปัญญาสร้างความสงบเมื่อเราสลัดทิ้งสิ่งเหล่านั้นเราจะได้สมาธิได้ความสงบของจิตนี่แหละปล่อยวางธาตุขันธ์ไปตามปกติธรรมดาแล้วเราก็มีความสงบและสุขไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องทุกข์ใจไม่ต้องลำบากใจไม่ต้องเสียใจมีแต่ความสุขเป็นความสงบอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายพยายามปฏิบัติหาที่พึ่งหาได้ในเวลาตอนนี้แหละเมื่อตอนสายไปเสียแล้วเราจะกลับมาทำอีกก็ไม่ได้มีแต่ความเสียใจภายหลังขอพวกเราอย่าเป็นคนเสียใจภายหลังเลยให้เป็นคนอย่าประมาทเตรียมพร้อมไปตามลำดับสมที่ว่าพระพุทธเจ้าสอนเราไม่ให้ประมาทเราพยายามมีสติและรู้ตัวและพยายามปฏิบัติความดีตามสติกำลังความสามารถเราทำได้เช่นนี้เราทั้งหลายก็จะมีความสุขความเจริญดังแสดงมายุติเพียงเท่านี้วันนี้เอาไปก่อน